สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งผมชื่อรุ่งศักดิ์นะครับก็จะเป็นทาง Senior Channel Sales Engineer ของทาง Sonic Wall ประจำประเทศไทยนะครับก็สำหรับวันนี้เองก็อย่างที่ทางทีม USM ได้กล่าวไปตั้งขั้นต้นนะครับว่าเอ่อ ทางตัวพรอดักต์ของ Sonic Wall เองนะครับมีการทำในเรื่องของ Security Solution ในประเทศไทยเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ด้วยความจับมือในปัจจุบันทั้งในเรื่องของ Sonic Wall เองเราก็มีความร่วมมือกับทาง Softreboot นะครับที่เป็น Distributor ของทาง Sonic Wall นะครับแล้วก็ทาง CVSM เองนะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการอัปเดตโซลูชันในส่วนของตัว Sonic Wall ให้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เองเราจะมาพูดในเรื่องของตัวAttack นะครับในเรื่องของหัวข้อที่เรียกชื่อว่า Unsmart Bot Attack is your cybersecurity missing นะครับก็คือ เรามาดูในปัจจุบันแล้วกันนะครับว่าเราในเรื่องของตัวรูปแบบของการที่เรามี security ในองค์กรเราแล้วเนี่ยเรายังต้องเสริมในส่วนไหนหรือในส่วนไหนหรือการ attack ในปัจจุบันมันมีในรูปแบบ detail ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณในเรื่องของตัวอัปเดตเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะครับไม่เกินนี้นะครับก็เดี๋ยวผมพยายามจะส่วนมีคำถามนะครับสามารถพิมพ์มาในแชตไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีในเซสชันในภาพของการที่เป็น Q&A session ให้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็เริ่มต้นที่ตัวพรอดักต์นะครับเข้าใจว่าหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักกับ Sonic Wall มาบ้างนะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้เคยได้ยินชื่อแบรนด์ Sonic Wall มาก่อนนะครับ Sonic Wall เองเราเป็นแบรนด์ US Company นะครับที่ทำในเรื่องของ Security Solution นะครับ ในตัวภาพของตัว global company เองเนี่ยเราทำตลาดในเรื่องของ security solution เนี่ยอยู่ประมาณอ่า32-33ปีในปัจจุบันนะครับแล้วก็สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยมีมากกว่า20ปีแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในตลาดประเทศไทยมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเราจะทำหลายๆท่านอาจจะรู้จักในภาพของ Firewall Solution นะครับก็คือ Sonic Wall เองเนี่ยจะรู้จักในแบรนด์ที่เป็น Firewall นะครับแล้วก็ในช่วงหนึ่งเองเนี่ยเราก็จะมีการเข้าไปอยู่ร่วมกับ Dell นะครับหลายๆท่านอาจจะทราบว่า Sonic Wall เองเนี่ยเคยอยู่ภายใต้ Under Dell มาก่อนนะครับก็คือเข้าไปอยู่ในทีม Security ของทาง Dell นะครับแล้วก็จะเป็น Dell Sonic Wall นะครับแต่ปัจจุบันเอง Sonic Wall เองก็มีการแยกตัวออกมาจาก Dell นะครับได้ประมาณ5ปีแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะเป็น Standalone Company นะครับในภาพปัจจุบันก็จะเป็น Standalone Company ไม่ได้อยู่ Under ภายใต้บริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นเองเนี่ยในภาพของตัว Sonic Wall เองเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าหลายๆท่านเองอาจจะทราบว่าSonic Wall เองเราเป็นภาพของตัว Firewall Company นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของโซลูชันเนี่ย Sonic Wall เองมีมากกว่านั้นนะครับซึ่งเพื่อจะให้เป็นการภาพเข้าใจในภาพสำหรับลูกค้าทั่วโลกนะครับทั้งหมดเองของ Sonic Wall เองปัจจุบัน Sonic Wall เองปรับนะครับภาพในเมสเซจในเรื่องของตัวโซลูชันเป็นคำว่า Boundless Cyber Security Solution นะครับคำว่า Boundless Cyber Security เนี่ยนะครับเป็นถ้าแปลตามตรงมันก็คือตัวไร้ขอบเขตนะครับ Boundless ก็คือเป็นไร้ขอบเขตใน Cyber Security Solution ที่ไร้ขอบเขตนะครับแต่ว่าในคอนเซปต์ของ Sonic Wall เองเนี่ยเราก็จะวางไว้อยู่ที่3 Pillar นะครับ3 Pillar นี้นะครับไม่ได้กล่าวถึงพรอดักต์แต่3 Pillar นี้เป็นคอนเซปต์ที่ Sonic Wall เองเนี่ยพยายามจะสร้างนะครับในเรื่องแบบของการที่เชื่อมโยงกันในภาพของ Cyber Security Solution นะครับโดยทั้ง3 Pillar เนี่ยก็จะมีในเรื่องแรกก็คือเรียกว่าKnow the Unknown นะครับซึ่ง Know the Unknown เนี่ยจะเป็นในภาพของเซอร์วิซในเรื่องของการ detection ต่างๆทำ Threat Intelligence ต่างๆนะครับนี่คือภาพในPillar แรกนะครับในเรื่องของ Know the Unknown นะครับถัดมาใน Pillar ที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ Unified Visibility and Control นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Single แพลตฟอร์มนะครับในเรื่องของการทำvisibility นะครับในเรื่องของการ monitor ในเรื่องของการตรวจสอบตรวจจับนะครับรวมไปถึงการทำในเรื่องของ control นะครับก็คือจะอยู่ใน pillar ของกลุ่มของภาพของตัว Unified Visibility and Control นะครับส่วนสุดท้ายจะเป็น pillar ในเรื่องของ Disruptive Economic นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราจะทำในเรื่องของตัวที่เป็น Single นะครับในเรื่องของ Single Platform เนี่ยดังนั้นในรูปแบบของการลงทุนเนี่ยมันก็จะอยู่ในภายใต้แพลตฟอร์มเดียวกันทั้งหมดนะครับดังนั้นเองเนี่ยทั้งในเรื่องของ Architecture Design ทั้งในเรื่องของการใช้งานทั้งในเรื่องของการตอบโจทย์ในภาพของ Low TCO นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเอ่อคอนเซปต์ของ Sonic Wall ที่วางไว้ในแต่ละ pillar นะครับก็ในต่อจากนี้ไปเนี่ยตัวอุปกรณ์พรอดักต์ของ Sonic Wall แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันภายในภาพของคอนเซปต์ของ Boundless Cyber Security นะครับ ซึ่งของความหมายของเวลาเราจะเป็น Boundless Cyber Security Solution เนี่ยนะครับเราจะมีความสำคัญของมันอยู่อันหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักของมันนะครับหัวใจหลักของมันเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Threat Intelligence แล้วกันนะครับซึ่ง Threat Intelligence ของ Sonic Wall เนี่ยมีชื่อว่า Capture Lab นะครับซึ่ง Capture Lab เนี่ยจะเป็นเอไอนะครับบอกก่อนว่าในส่วนของ Capture Lab เนี่ยเราจะเป็นในภาพของเอไอนะครับซึ่งเอไอเนี่ยจะทำหน้าที่ในการวิเคราะห์นะครับตรวจสอบข้อมูลรวมไปถึง เรามีทีมรีเซิร์ชที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนนะครับที่เป็น Human ซึ่งจะทำงานคู่กับเอไอนะครับอย่างที่บอกว่าเอไอเองเนี่ย
ในภาพปัจจุบันเองในภาพของเอไอสิ่งที่เขายังเรียนรู้ได้ไม่เท่าของการตัดสินใจในภูมิลักษณะของคนก็คือในเรื่องของตัว human error นะครับพวกที่เป็นลักษณะของตัวfalse positive ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยก็จะต้องอาศัยในเรื่องของตัวhuman เนี่ยเข้ามาช่วย system นะครับในเรื่องของการ verify ซึ่งหน้าที่ของ Capture Lab นะครับก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของ Threat Intelligence ทำหน้าที่เป็นการอัปเดต information threat ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับซึ่งพอมามองเป็นหน้าที่ของมันแล้วเนี่ย Capture Lab เนี่ยจะทำหน้าที่หลักๆของมันเลยก็คือการอัปเดตในเรื่องของ threat ต่างๆหรือการโจมตีต่างๆนะครับก็คือออกมาเป็นรูปแบบของฐานข้อมูลนะครับให้อ่าตัวอุปกรณ์ของ Sonic Wall เนี่ยมีการรู้จัก threat ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนอีกหนึ่งหน้าที่ที่เป็นคีย์หน้าที่สำคัญในเรื่องของการโจมตีในปัจจุบันก็คือดูในกลุ่มที่เป็น unknown threat เราอาจจะได้ยินชื่อคำว่า ransomware ใหม่ๆเราอาจจะได้ยินคำว่า zero day attack นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยอุปกรณ์หรือเซอร์วิสหรือตัวช่วยที่จะมาช่วยตอบรับได้เนี่ยมันจะใช้อาศัยความสามารถในสิ่งที่เรียกว่า unknown threat detection นะครับซึ่งในมุมของ unknown threat ของ Sonic Wall เองเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า sandbox นะครับเราอาจจะได้ยินคำนี้มาบ้างนะครับในกลุ่มของคำว่า sandbox นะครับซึ่ง sandbox ที่ว่าเนี่ย นะครับหน้าที่ของมันก็คือตรวจจับ Verify นะครับในสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเราจะเรียกว่าสิ่งนี้ว่า unknown threat นะครับซึ่งในความสามารถของมันเนี่ยนะครับหลังจากที่มันตรวจจับข้อมูล information เหล่านี้เรียบร้อยแล้วหรือมีการตรวจพบเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการป้องกันถ้าเซอร์วิสเหล่านั้นหรือการ request เหล่านั้นเป็นรูปแบบที่เรียกลักษณะที่เรียกว่า threat นะครับแล้วก็มันจะมีการอัปเดตกลับไปให้ฐานข้อมูลที่เป็น Capture Lab เพื่อออกมาเป็น signature หรือสิ่งที่เป็น no threat ต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของตัว Capture Lab เนี่ยจะทำหน้าที่ทั้งในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า No Threat นะครับแล้วก็คือรู้จักในกลุ่มของที่เป็น Threat อัปเดตต่างๆรวมไปถึงการตรวจจับกลุ่มที่เป็น Unknown Threat นะครับนี่คือหัวใจหลักของตัว Boundless Cyber Security นะครับจะเห็นว่าทุกๆพรอดักต์ของ Sonic Wall เองเนี่ยจะมีการเชื่อมโยงนะครับเข้าไปหาตัว Boundless Cyber Security ที่เป็น Capture Lab ตรงเนี้ยนะครับทั้งหมดนะครับเลยออกมาเป็นภาพในโซลูชันปัจจุบันครับ ในกลุ่มโซลูชันของ Sonic Wall เองเราจะแบ่งกลุ่มซีรีส์นะครับเป็นกลุ่มของที่เป็น Network Security Protection นะครับถ้าเราลองสังเกตจากตรงเนี้ยสิ่งที่ Sonic Wall ไม่ได้ทำนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น Data Protection นะครับเช่นพวกที่เป็น DLP Data Loss Prevention ต่างๆนะครับพวกที่เป็นเว็บแอปพลิเคชันต่างๆหรือแม้กระทั่งตัวพวกที่เป็น Security Coding ต่างๆเนี่ยณตอนเนี้ย Sonic Wall เองเรายังไม่ได้ทำนะครับ แต่สิ่งที่ Sonic Wall โฟกัสก็คือเราโฟกัสในกลุ่มที่เป็น Network Gateway Security รวมไปถึง Endpoint Security นะครับซึ่งในกลุ่มเนี่ยนะครับแยกกลุ่ม Product ออกมาเป็น 4-5 กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็คือ Network Security กลุ่มที่ 2 คือ Access Security กลุ่มที่ 3 จะเป็น Email Security นะครับกลุ่มที่ 4 ก็เป็น Cloud Security และกลุ่มสุดท้ายก็คือ Endpoint Security นะครับที่เราแยกเป็นกลุ่มเนี่ยเพื่อจะได้ตอบโจทย์ได้ว่าแต่ละกลุ่มแต่ละ Product เนี่ยนะครับอ่า มี Product อะไรอยู่ในกลุ่ม Category ไหนบ้างนะครับอย่างกลุ่ม Network Security ก็จะเป็น Main ที่เป็นพวกFirewall เป็นหลักนะครับถัดมากลุ่ม Access Security เราจะมีโซลูชันที่ตอบโจทย์เรื่องของการทำงานจากข้างนอกนะครับก็คือจะเป็น Secure Mobile Access นะครับก็คือเป็นการตอบโจทย์การทำงานจาก Anytime Anywhere เราอาจจะได้ยินคำว่า Work from Home แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่เป็น Work from Home แล้วมันคือ Work from Anywhere นะครับมันก็เป็นHybrid Workforce ที่เราอาจจะได้ยินคำว่า Secure Hybrid เพิ่มมากขึ้นที่เป็น Hybrid เวอร์ชันการทำงานHybrid Workforce Hybrid Working อย่างเงี้ยมันจะมีคำว่า Hybrid เพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมีตัวโซลูชันที่คอยตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานในกลุ่มนั้นให้นะครับรวมไปถึงการทำงานในกลุ่มของ Email Security การ Protect ในเรื่องของ Cloud Security รวมไปถึงตัว Endpoint Security ที่เป็นNext Gen Antivirus บวกกับฟังก์ชันการทำงานที่เป็น EDR นะครับนี่คือภาพรวมของพอร์ตของตัว Product ของ Sonic Wall ทั้งหมดนะครับแต่ทีนี้สำหรับวันนี้เองเนี่ยผมจะมาอัปเดตในส่วนของตัวโซลูชันที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดที่อยู่ใกล้มือเรามากที่สุดว่าโซลูชันตรงไหนบ้างที่จะมาช่วยตอบโจทย์และจะช่วย protection ในเรื่องของการที่security ที่เรายังขาดหายไปอยู่นะครับดังนั้นตัวแรกที่ผมจะอัปเดตก็คือในกลุ่มของ Firewall แน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็น Cyber Security Solution นะครับแต่ Sonic Wall เองเนี่ยเราเกิดมาจากบริษัทที่เป็น Firewall Company ดังนั้นเองเนี่ยในภาพของ Key Product ของ Sonic Wall เองเนี่ยก็ยังเป็นในภาพของตัวที่เป็น Firewall นะครับซึ่งตัวเวอร์ชันปัจจุบันของ Firewall ของ Sonic Wall เนี่ยเราอัปเดตมาเป็นเจเนอเรชันที่7แล้วนะครับถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการสตาร์ตมาตั้งแต่เจเนอเรชันที่1 2 3 4 5 6นะครับแล้วปัจจุบันเองเนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาเป็นเจเนอเรชันที่7ซึ่งเป็นเจเนอเรชันล่าสุดนะครับซึ่งในเจเนอเรชันที่7เนี่ยเราจะแบ่ง Firewall เป็น4 Category นะครับก็คือ4กลุ่มนะครับ4กลุ่มที่ว่าเนี่ยเป็นกลุ่มของตัวพรอดักต์ที่จะเอาไปวางและเหมาะกับไซซ์ของลูกค้ามากที่สุดนะครับเราก็จะมี
ไล่ตั้งแต่ตัวที่เป็น small business นะครับถัดมาไปจนถึง mid enterprise นะครับรวมไปถึงตัวที่เป็นdata center อย่างที่เป็นกลุ่มbig enterprise ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวกลุ่มที่เป็น virtual firewall นะครับซึ่งพอเรามาแตกลายเป็นโมเดลนะครับจะเห็นว่าแต่ละโมเดลเนี่ยนะครับแต่ละรุ่น category ก็จะมีโมเดลที่ตอบรับยูสเซอร์จำนวนยูสเซอร์จำนวนผู้ใช้งานเนี่ยนะครับที่หลากหลายนะครับก็คือสามารถซัปพอร์ตได้ตั้งแต่กลุ่มยูสเซอร์ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลยครับเรามองว่าตั้งแต่10ยูสเซอร์ไปจนถึงในระดับที่เป็นหมื่นยูสเซอร์ที่เป็นระดับ Data Center นะครับก็เราสามารถมีโมเดลที่ให้ยูสเซอร์เองเนี่ยเลือกใช้ได้เลยว่ารุ่นไหนเหมาะกับเขามากที่สุดนะครับก็คือใน line up ของซีรีส์นะครับแต่ว่าในทุกๆซีรีส์เนี่ยนะครับเราจะไม่มีการแยกในเรื่องของหน้าตา UI นะครับดังนั้นทุกรุ่นนะครับExperience Firewall Experience ของ Sonic Wall เนี่ยถ้าเกิดคุณเคยใช้รุ่นเก่ามาก่อนหรือเคยใช้รุ่นเล็กมาก่อนวันหนึ่งคุณจะอัปเกรดเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยหน้าตาไม่ต่างกันเมนูไม่ต่างกันดังนั้นเองเนี่ยคุณจะสามารถมี experience ในเรื่องของการ access ของในกลุ่มของ UI ได้เลยนะครับไม่มีความต่างแม้กระทั่ง TZ Series ไปจนถึงรุ่นใหญ่ที่เป็น SP Series เนี่ยอันเนี้ยหน้าตา UI เหมือนกันนะครับมีเมนูเหมือนกันดังนั้น user experience จะไม่มีความแตกต่างกันนะครับในด้านของตัว hardware UI นะครับแต่ทีนี้อ่าพอเราพูดถึง Firewall นะครับผมคงไม่พูดในภาพของตัวเบสิกฟีเจอร์ที่ Firewall จะสามารถทำได้แต่เราจะมาโฟกัสใน Key Feature ที่เราจะพูดถึงในหัวข้อวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวอะไรบ้างที่เราขาดหายไปหรืออะไรบ้างที่เราจะควรจะต้องโฟกัสกับมันนะครับและฟีเจอร์ไหนบ้างบนอุปกรณ์โซลูชันของ Sonic Wall ที่ช่วยในเรื่องของตัวความกังวลเหล่านั้นนะครับดังนั้นอันแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ Know the Unknown นะครับถ้าจำ Pillar ในเรื่องของ Boundless Cyber Security ได้เนี่ยมันจะมีเซอร์วิสในเรื่องของ Know the Unknown แน่นอนว่าบนอุปกรณ์ Firewall เองเนี่ยเราก็จะมีเซอร์วิสที่คอยตรวจจับในเรื่องของ Know the Unknown ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นการโจมตีใหม่ๆเช่น Ransomware ใหม่ๆ Zero Day Attack ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเรากังวลถ้าเราสงสัยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยตัวอุปกรณ์ Sonic Wall หรือโซลูชันของ Sonic Wall มีอะไรบ้างที่ช่วยตอบโจทย์ได้นะครับดังนั้นในตัวของ Know the Unknown เนี่ยนะครับในภาพของ Know the Unknown เนี่ย Sonic Wall ก็จะมีตัวเซอร์วิสที่ชื่อว่า Capture ATP นะครับอยู่บนอุปกรณ์โซลูชันของ Firewall แล้วเราพูดที่ Firewall แล้วกันครับมันจะอยู่บน Firewall เป็นหลักอยู่แล้วนะครับดังนั้นเองเนี่ยเซอร์วิสเหล่านี้หรือตัวเซอร์วิสตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ protection ต่างๆได้นะครับดังนั้น Key Focus ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการทำงาน Ransomware นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบนะครับโฟลว์ของการทำงาน Ransomware ที่เกิดขึ้นแล้วกันเราอาจจะได้ยินคำว่า Ransomware ว่าปลายทางสุดท้ายเมื่อเราคลิกข้อมูลต่างๆหรือดาวน์โหลดต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะตรวจพบหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเราจะเห็นว่า Ransomware มันก็คือการเข้ารหัสไฟล์แล้วเราก็จะต้องมี2ทางเลือกคือไม่จ่ายเงินก็มีการdelete data เดิมทิ้งนะครับดังนั้นเองเนี่ยนี่คือโฟลว์ของการทำงานของมันนะครับเราอาจจะเห็นว่ามีตั้งแต่เรื่องของการ client ในการเรียกแล้วก็ในกระบวนการencrypt ของมันนะครับนี่คือการทำงานของ Ransomware นะครับซึ่งถ้าเรามามองสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับก็คือ Ransomware เนี่ยเอ่อมันมีรูปแบบการโจมตีที่หลากหลายเอางี้ดีกว่านะครับเดิมทีเราอาจจะเห็นแค่ว่า Ransomware ของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือการถูกเข้ารหัสแต่ในกระบวนการก่อนที่กระบวนการทำงานเนี่ยนะครับ Ransomware มันมีรูปแบบวิธีปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีที่มาป้องกันมันในปัจจุบันนะครับและเรามองง่ายๆก็คือเมื่อก่อนเนี่ย Ransomware เนี่ยมันจะโจมตีในลักษณะที่เรียกว่าไฟล์อย่างเดียวดูจากไฟล์เป็นหลักดูจากการ Double Click ไฟล์เป็นหลักดูการที่เรา process จากไฟล์เป็นหลักนะครับแต่ปัจจุบันเองเนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่การป้องกันที่มันมีเพิ่มมากขึ้นดังนั้นตัว Ransomware หรือการเทคนิคในการที่เขาใช้สำหรับ Ransomware เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนขึ้นไปที่อีกระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอาจจะเคยได้เห็นนะครับบางท่านอาจจะเคยได้เห็นหรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้เห็นนะครับเราจะเจอคำว่า Ransomware as a Service แบบนี้นะครับดังนั้นหมายความว่าสิ่งที่เขาทำก็คือไอ้ Ransomware เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบวิธีการโจมตีเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับที่พยายามจะมาตรวจจับมันนะครับเราอาจจะได้ยินคำว่า Sandbox ก่อนหน้านี้นะครับ Sandbox เกิดขึ้นมาเพื่อดักจับ Ransomware ที่มีการพัฒนา detail ขึ้นมานะครับแต่ปัจจุบันเองเนี่ยเขาเองก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบของการโจมตีเป็น Ransomware as a Service นะครับผมขออนุญาตย้ำคำนี้นิดหนึ่งว่าเป็น Ransomware as a Service เนี่ยมันไม่ได้ดูในเรื่องของไฟล์แล้วสิ่งที่มันทำเนี่ยมันจะทำในรูปแบบที่อยู่ภายใต้รูปแบบของ Windows Task เราพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับจริงๆแล้วมันทำงานบน Memory ทำงานบน Process แหละแต่ว่าถ้าเราหลีกดูชัดเจนนี้มันก็คือการทำงานบน Task นะครับถ้ายกตัวอย่างง่ายที่สุดณปัจจุบันตอนนี้ณตอนนี้เลยนะครับเครื่องท่านใดอัปเดตเป็น Chrome เวอร์ชันปัจจุบันแล้วเนี่ย
เวลาเราเปิดแท็บเราเอาเมาส์ไปจิ้มบนแท็บแต่ละแท็บดูเราจะเห็นว่ามันจะขึ้นคำว่า memory usage คำว่า memory usage ก็คือว่า Chrome อันเนี้ยมีการเวลาเราเปิดแต่ละแท็บมันกิน memory เท่าไรซึ่งเวลาเราปิดแต่ละแท็บไปเนี่ยมันจะต้อง Chrome เนี่ยมันจะต้องคืนค่า memory กลับไปให้ Windows หรือกลับไปให้โน้ตบุ๊กของเรานะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ ransomware as a service สิ่งที่มันทำคือมันจะเป็นตัวกลางที่คอยหลอกทั้ง Chrome และคอยหลอกว่า OS ว่าเวลาเราปิด Chrome ไปแล้วเนี่ย memory จะถูกคืนไปที่ OS Chrome ก็จะบอกว่าผมคืนแล้วนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้คืนไปที่ OS จริง Hacker พยายามหรือการโจมตีเหล่านั้นน่ะมันพยายามโจมตีในลักษณะของ memory ของ Chrome base ไว้ว่าเฮ้ยเป็นการถือไว้จนสุดท้ายแล้วอะซิสเต็มของ memory ของซิสเต็มเครื่องเนี่ยไม่เหลือมากพอที่จะเปิดเซอร์วิสอื่นๆทำให้เครื่องของเราช้าลงหรือเครื่องของเรามีความสามารถทำงานได้ response ได้ช้าลงนี่คือตัวอย่างการทำงานง่ายๆนะครับว่าเวลามันทำงานในมุมลักษณะของการเป็นเบสของตัว memory แล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบกับเครื่องยังไงนะครับซึ่งถ้าเรามองปกติที่เราบอกว่าเราดูจากไฟล์เราดูจากการ attack เนี่ยอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นอยู่แล้วเพราะเราไม่รู้เลยว่าไอ้ process หรือ task ตรงเนี้ยมันเป็นไวรัสหรือมันเป็นการจำนาญที่เป็นเรื่องของการ attack ดังนั้นตัวเซอร์วิสที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยผมเลยจะโฟกัสในภาพของตัวที่เรียกว่า memory นะครับก็คือเราจะเป็นการทำงานในรูปแบบของตัว sandbox service ที่อยู่บน cloud ในรูปแบบที่เรียกว่า multi engine sandbox ดังนั้นผมจะมี1 engine ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของ memory ให้โดยเฉพาะนะครับซึ่งพอเราทำงานแล้วเนี่ยนะครับหน้าที่ของมันเป็นออโตนะครับเราไม่ต้องกังวลเราไม่ต้องสงสัยนะครับเราไม่ต้องไปกดอะไรของมันเลยนะครับหน้าที่ของมันจะทำเป็นลักษณะของออโตนะครับจะมีแดชบอร์ดให้เราดูนะครับแล้วก็จะมีรูปแบบของข้อมูลนะครับ history ให้เราเห็นว่าหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับข้อมูล information ที่ส่งขึ้นไปตรวจสอบเนี่ยนะครับมันเป็นไฟล์ที่เป็น clean ไฟล์หรือเป็นไวรัสไฟล์นะครับการส่งของมันในที่นี้หรือการตรวจจับของมันในที่นี้มันจะไม่ใช่ตรวจจับทุกไฟล์นะครับไฟล์ไหนที่มันเคยรู้จักอยู่แล้วไฟล์ไหนที่มีข้อมูล information อยู่แล้วมันจะไม่ส่งออกไปนะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องของ bandwidth ที่มันจะเกิดขึ้นเวลามันส่งขึ้นไปบน cloud เพราะว่าเวลาเราได้ยินคำว่าเฮ้ยส่ง service check ขึ้นไปบน cloud เนี่ยนะครับเราจะมองว่าเฮ้ยมันจะไปกิน bandwidth ที่เราใช้งานทั่วไปหรือเปล่ามันแทบจะไม่ได้กิน bandwidth เลยนะครับอยากจะเห็นว่าเวลามันส่งออกไปจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ส่งไฟล์ที่เป็นขนาดใหญ่มันจะส่งแพตเทิร์นของไฟล์ที่เป็นลักษณะของการตรวจสอบในมุมของของทางทีมหลังบ้านแล้วกันนะครับว่าเขาจะตรวจสอบจากอะไรบ้างนะครับนี่คือรูปแบบของการทำงานนะครับดังนั้นส่วนของสไลด์ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นในมุมของวิดีโอนะครับผมจะเพลย์วิดีโอให้เห็นนะครับว่ารูปแบบของอ่าการตรวจจับเซอร์วิสที่เรียกว่า Capture ATP บนตัวอุปกรณ์ของ Sonic Wall เนี่ยนะครับสิ่งที่มันเห็นแล้วนะครับมันจะเห็นตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่สกิปมันไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่กินเวลามากเกินไปนะครับอ่าส่วนของโอเคอาจจะต้องไล่ไปตามนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอา ก็คือรูปแบบของการทำงานเนี่ยนะครับมันจะเป็นการทำงานที่เป็นลักษณะของ Auto Base นะครับดังนั้นเองเนี่ยเวลาเราดู information เนี่ยนะครับมันก็จะมี information ที่โชว์มาจากแดชบอร์ดของเราก่อนว่าในแต่ละเรื่องที่เราต้องการจะดูเนี่ยนะครับ information ตรงเนี้ยเราจะดูข้อมูลอะไรบ้างทั้งในเรื่องของตัวsummary การใช้งานต่างๆนะครับรูปแบบของกลุ่มของที่เป็นเน็ตเวิร์กต่างๆรวมไปถึงฟังก์ชันของ Thread นะครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราเจอในเรื่องของตัวที่เป็น Thread ไฟล์นะครับจะเห็นว่าณปัจจุบันตอนเนี้ยอันเนี้ยคือรูปแบบของการผมเทสต์กับตัวไวรัสเทสต์นะครับซึ่งพอเราเช็กกับไวรัสเทสต์แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ่อตัวอุปกรณ์เนี่ยมันตรวจจับนะครับเวลาเราตรวจจับเราก็จะเห็นว่าไวรัสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นชื่อไวรัสอะไร type ของไวรัสที่เรียกขึ้นมาเนี่ยเป็นไวรัสของประเภทไหนนะครับซึ่งไวรัสที่ผมเทสต์เนี่ยอันเนี้ยเป็นไวรัสที่เป็นเว็บเทสต์แล้วกันนะครับซึ่งเวลาเราอยากจะรู้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำ know the unknown คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยอันเนี้ยนะครับเราเห็นแล้วว่ามีไวรัสอยู่ในระบบนะครับแต่เราอยากจะทราบว่าใครที่เป็นต้นตอของไวรัสตรงนั้นนะครับสิ่งที่ตัวของ Sonic Wall จะสามารถช่วยได้ก็คือเราจะสามารถคลิกและฟิลเตอร์ได้ว่าอ่าตัวไวรัสตรงนี้นะครับใครที่เป็นต้นตอใครที่เป็นต้นของไวรัสตรงนี้นะครับดังนั้นเองเนี่ยเราจะสามารถคลิกดู information ข้อมูลตรงเนี้ยได้เลยนะครับดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับนอกเหนือจากความสามารถในเรื่องของการตรวจจับแล้วนะครับ ความสามารถที่2ที่เราต้องการที่จะดูก็คือในเรื่องของภาพของว่าใครนะครับ verify ขึ้นมาว่าใครนะครับในรูปแบบที่เป็นข้อมูล information แสดงให้เราว่าตอนเนี้ยใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับตัว thread ตรงนี้ใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับไวรัสตรงนี้ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามีการใช้งานในเรื่องลักษณะของ IP address เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า source IP ที่ไวรัสตัวเนี้ยเกี่ยวข้องหรือเป็นคนที่เรียก request ออกไปเนี่ยใครที่เป็นต้นตอของไวรัส
และปลายทางของไวรัสอย่างเช่นเป็นการเรียกมาจากอินเทอร์เน็ตเราก็จะเห็นเบอร์ IP อินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันมาจาก IP ตรงไหนบ้างนะครับนั้นอันเนี้ยก็คือเป็นในมุมของการทำno ในเชิงลักษณะของภาพของ Thread นะครับว่าในรูปแบบของ Thread แล้วเนี่ยนะครับมันตรวจจับเห็นข้อมูลใดๆบ้างนะครับงั้นนั่นคือความสามารถในรูปแบบของตัว Thread นะครับก็คือการทำในเรื่องของ No Dey Unknown ว่าในเรื่องของที่ระบบของเราว่าณปัจจุบันถ้าระบบของเรายังไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการทำno ตัวที่เป็น Zero Day หรือการโจมตีใหม่ๆที่เป็นลักษณะของ Sandbox เนี่ยภาพของ Sandbox Service เนี่ยมันดูอะไรถึงแม้ว่าเรามี Sandbox Service แล้วแต่ Sandbox Service เราไม่ได้ดูในการโจมตีในมุมของ Memory เทคนิคในการใช้ในเรื่องของ Memory Sonic Wall เองก็จะมีโซลูชันในการตรวจจับในมุมของ Memory เพิ่มขึ้นมาให้นะครับว่าเพิ่มความสามารถในเรื่องของการตรวจจับเพิ่มมากขึ้นดังนั้นนั่นคือภาพของการตรวจจับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการทำ Visibility and Control นะครับ Visibility and Control ก็คือจากวิดีโอเมื่อสักครู่ที่ผมเปิดไปในสไลด์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีรูปแบบของการทำนะครับ Verify ข้อมูล Information นะครับที่เป็นลักษณะของการฟิลเตอร์นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเราเจอ Thread ไวรัสแล้วเราต้องการจะทราบว่าใครนะครับที่เป็นต้นตอของไวรัสตรงนั้นนะครับเราก็สามารถที่ฟิลเตอร์ข้อมูล Information จากตัวระบบของเราได้เลยนะครับเราสามารถดูข้อมูล Information เหล่านั้นได้ทันทีว่าณตอนนี้เครื่องไหนบ้างนะครับที่เป็นตัวติดไวรัสตรงนั้นนะครับเราจะสามารถได้ไปเคลียร์เครื่องหรือเอาเครื่องตรงนั้นทำ isolate เครื่องไปก่อนได้ในอนาคตนะครับอันนี้ก็เราสามารถดู Information การป้องกันตรงนี้ได้นะครับนี่คือภาพของการทำ Visibility ที่เป็น Real Time Visibility อีกสิ่งหนึ่งที่ผมใช้คำว่าแนะนำแล้วกันนะครับก็คือการตรวจจับในลักษณะของการวิเคราะห์ในลักษณะผ่านของโปรโตคอลที่เป็น HTTPS แล้วกันเราใช้คำว่า encryption นะครับแต่ว่าให้เข้าใจง่ายก็คืออะไรก็ตามที่วิ่งผ่านรูปแบบของ HTTPS นะครับเมื่อถามว่าทำไมต้องดูนะครับอย่างที่บอกว่าณปัจจุบันเองเนี่ยเว็บไซต์ทุกๆเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันในหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยเรามีการเข้ารหัสแล้วด้วยสแตนดาร์ดดังนั้นเองเนี่ย เทรดเองก็ตามมันก็จะฝังอยู่ในรูปแบบของการที่เรามีการ encryption มันไว้ดังนั้นเนี่ยการรูปแบบงานแกะทราฟฟิกหรือการตรวจสอบทราฟฟิกในมุมที่ถูก encrypt ไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวช่วยอีกระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนะครับจะอยู่ในมุมของคอนโทรลแล้วก็คืออ่าผมเองเนี่ยได้มีไปพรีเซนต์ให้กับลูกค้าหลายๆรายเนี่ยสิ่งที่ผมมักจะเจอนะครับก็คือปัจจุบันเองเนี่ยลูกค้าเองต้องการให้ Firewall เนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการ Utilize ทราฟฟิกของเขาให้เขาด้วยนะครับอย่างเช่นเขาจะมีลิงก์อินเทอร์เน็ตหลายๆลิงก์เรามีแอปพลิเคชันที่เรียกหลายๆแบบสตรีมมิงเกิดขึ้นเยอะมากนะครับดังนั้นปัจจุบันเองเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการรูปแบบของการทำงานก็คือการตอบโจทย์การใช้งานของยูสเซอร์ที่เรายังสามารถให้ยูสเซอร์เนี่ยสามารถเล่นอะไรก็ตามที่เป็นPersonal แอปพลิเคชันได้นะครับเช่นยูทูบเช่นสตรีมมิงต่างๆรวมไปถึงไม่ไปกระทบกับลิงก์อินเทอร์เน็ตหลักของเขาดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถช่วยได้ในมุมนี้ก็คือการทำ Bandwidth Management นะครับซึ่งการทำ Bandwidth Management เนี่ยมันก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการ Control Utilize Traffic ต่างๆนะครับก็คือเราสามารถเซตในเรื่องของรูปแบบ Detail ในปัจจุบันนะครับรูปแบบของ Utilize Traffic ที่ใช้งานในปัจจุบันแยกสัดส่วนกันได้ระหว่างว่าเปอร์เซ็นต์ของการทำงานของแอปที่เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นการทำงานเช่นรูปแบบของการประชุมที่เป็นพวกสตรีมมิงประชุมต่างๆรวมไปถึงสตรีมมิงอื่นๆที่เป็นสตรีมมิงของการใช้งานของยูสเซอร์ทั่วไปนะครับอันนี้เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ของBandwidth Management ทำในเรื่องของการ Control Traffic Utilize Traffic ตรงนี้ได้นะครับนี่คือตัวรูปแบบที่เป็น Visibility and Control นะครับส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะทำในเรื่องของ Visibility ได้ก็คือตัว External Software ที่เป็นลักษณะของ Report แล้วก็เป็นลักษณะของตัวอุปกรณ์ที่เป็นprovide ในเรื่องของ information จากอุปกรณ์ของเราอย่างเช่นส่งจาก Firewall ออกมาหาอุปกรณ์ที่เป็น external report นะครับถามว่าใน external report เนี่ยความสามารถของมันเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการทำ report นอกเหนือจากการทำในเรื่องของการเก็บ information นะครับ Sonic Wall เราจะมีตัวพรอดักต์ตัวหนึ่งโซลูชันตัวหนึ่งแล้วกันนะครับชื่อว่า Sonic Wall Analytics ที่เป็น Flow Based Detail นะครับ Flow Based เราอาจจะคุ้นชินของการที่อุปกรณ์ของเราเนี่ยส่งอุปกรณ์ที่เรียกว่า log ที่เป็น syslog ปกติทั่วไปนะครับอันนั้นก็คือสแตนดาร์ดที่เราทำงานปกติแต่ว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ตัว Firewall เนี่ยมันจะสามารถส่งอีกรูปแบบหนึ่งได้เราเรียกว่า Flow นะครับ Flow เนี่ยมันก็จะเป็นการส่งอีเวนต์ที่เป็น Session Event เนี่ยส่งขึ้นมาให้จากอุปกรณ์ซึ่ง Flow Event ข้อดีของมันคือ1มัน Real Time 2มันส่งข้อมูล Information ที่มันมีรายละเอียดเยอะกว่ารูปแบบของ Syslog ดังนั้นเมื่อมาร่วมโซลูชันกับตัว Sonic Wall ที่ชื่อว่า Sonic Wall Analytics ที่เป็น Flow Based
ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้ benefit จากตรงนี้ก็คือเราจะสามารถดูเทกข้อมูล information ในรูปแบบที่เป็น real time ได้นะครับดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่มันเป็น real time เราจะเห็นว่ารูปแบบข้อมูลของมันเนี่ยเราจะสามารถดูในรูปแบบที่เป็นกราฟ information ได้เลยนะครับดิสเพลย์ของมันจะเป็นรูปแบบที่เป็นกราฟ real time information แล้วเราอีกทั้งเรายังสามารถดูข้อมูลในลักษณะของการลงลึก information ที่เป็นลักษณะของ detail ได้นะครับนี่คือรูปแบบของตัวโซลูชันที่เป็นตัว Analytics Solution ของทาง SonicWall นะครับก็เอามาช่วยในเรื่องของการทำ visibility ถ้าเราเองต้องการข้อมูล information ที่เป็นรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะครับดังนั้นในส่วนของโซลูชันที่เป็นตัวของ Firewall เนี่ยนะครับนี่คือ summary รวมของตัวFirewall Solution ว่าหน้าที่ของมันมีทำอะไรบ้างนะครับในกรอบข้างล่างนะครับจะเป็นกรอบในเรื่องของตัว information ที่เกี่ยวข้องกับ Firewall ทั้งในเรื่องของการทำงานในเชิงของ Network นะครับการทำงานในเรื่องของตัวbandwidth management ต่างๆการทำตัว utilization network ต่างๆนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว access หรือเรื่องของการ control เรื่องของการใช้งานของ user ทั้งในเรื่องของ traffic control ทั้งในเรื่องของการ access เว็บไซต์ต่างๆทั้งในเรื่องของการ control ในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มของการทำ access control นะครับส่วนกลุ่มขวามือก็จะเป็นในเรื่องของ security นะครับก็ดูในตรวจจับทั้งในเรื่องของตัว antivirus การโจมตีในเรื่องของ IPS การโจมตีในเรื่องของ memory set ต่างๆนะครับดังนั้นความสามารถของตัว firewall เองก็จะแบ่ง category ออกมาว่าเราจะทำในเรื่องของข้อมูลไหนบ้างนะครับอีกทั้งมีการทำงานร่วมกับตัว Cloud Service ของทาง SonicWall ที่เป็น Capture Lab ก็ Capture Lab ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการทำ Signature Update การทำในเรื่องของตัวSandboxing ต่างๆนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับรวมไปถึงการทำตัว Report กับ Analytics ที่เป็นตัว Flow Based Analytics ที่เราดู detail ข้อมูล information ได้นะครับนี่คือภาพรวมของตัวโซลูชันที่เป็นตัว Firewall Solution ของทาง SonicWall นะครับนี่คือภาพของโซลูชันแรกที่เป็น Key Solution หลักนะครับของตัว SonicWall ที่เป็น Firewall นะครับอันนั้นคือเราจบในภาพของตัวที่เป็นโซลูชันแรกนะครับและอีกหนึ่งโซลูชันที่เอ่อเพิ่มขึ้นมานะครับอาจจะเป็นโซลูชันที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์การทำงานในปัจจุบันนะครับตัว SonicWall เองเราใช้คำว่า Secure Hybrid Workforce นะครับก็คือเป็นการตอบโจทย์โซลูชันแทบว่าจะเรียกว่าเป็น Trend Solution ในปัจจุบันที่มีการใช้งานนะครับเราจะเรียกว่าตัว Secure Hybrid Workforce นะครับซึ่งไอ้ Secure Hybrid Workforce เนี่ยมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับแน่นอนว่าเราทำงานจากที่บ้านนะครับ provide notebook provide detail information ข้อมูลต่างๆไปให้กับตัวuser ในเรื่องของการใช้งานนะครับรวมไปถึง access ตัวที่เป็น public ต่างๆทั้งในเรื่องของอีเมลให้ access หรือแม้กระทั่งการ access server ที่อยู่ภายในองค์กรของเรานะครับดังนั้นเองเนี่ยเมื่อมีรูปแบบการทำงานแบบนี้แล้วนะครับเราเลยต้องการที่จะอยากจะทราบว่ามีการ protect ในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราต้องใช้ตัวโซลูชันไหนบ้างในเรื่องของการ protect ในเรื่องของการ access ต่างๆนะครับดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราเห็นจาก3กรอบตรงนี้ก็คือ protect endpoint protect ในเรื่องของอีเมลหรือ SaaS application หรือแม้กระทั่งการควบคุมการ control ในรูปแบบที่เรียกว่า zero trust network access นะครับเราจะมีโซลูชันไหนบ้างนะครับโซลูชันแรกในเรื่องของการ protect ในรูปกลุ่มของตัวที่เป็น endpoint นะครับเราก็จะใช้ในเรื่องของตัวCapture Client ซึ่งเป็น next gen antivirus บวกกับตัวฟังก์ชันการทำงานในรูปแบบที่เรียกว่า EDR นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในโซลูชันตัวเนี้ยเราจะเรียกว่า Endpoint Protection Platform หรือเรียกว่า EPP นะครับก็จะเป็นรูปแบบการทำงานในลักษณะที่เป็น Next Gen Antivirus นะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว Protect ในกลุ่มของที่เป็น Email Cloud Service หรือแม้กระทั่ง SaaS Application SonicWall ก็จะมีโซลูชันที่ชื่อว่า Cloud App Security หรือเรียกย่อๆว่า CAS นะครับส่วนสุดท้ายก็คือ Protect ในกลุ่มของที่เป็น Network Access นะครับเราก็จะมีตัว Secure Mobile Access นะครับที่คอยตอบโจทย์ในกลุ่มของที่เป็น Zero Trust Network Access นะครับดังนั้นนี่คือ3 Product ที่อยู่ในกลุ่มของ Secure Hybrid Workforce นะครับดังนั้นตัวแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวProtect ของกลุ่มของที่เป็น Endpoint ก็คือ Capture Client นะครับ Capture Client ของ SonicWall นะครับจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ SonicWall เองเรามีการ Co-Technology Partner กับบริษัทที่ชื่อว่า SentinelOne นะครับอาจจะเห็นโลโก้นี้ขึ้นมานะครับหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักพรอดักต์นี้อยู่แล้วหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นโลโก้นี้อยู่แล้วหรือหลายๆค่ายที่เป็นสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับจะเห็นว่าใน F1 เองเนี่ยก็จะมีทีมที่มี SentinelOne เนี่ยเป็นสปอนเซอร์นะครับเราก็จะเห็นโลโก้ของ SentinelOne ตรงเนี้ยเด่นขึ้นมาเลยนะครับซึ่ง SentinelOne เองเขาจะเป็นตัวเทคโนโลยีพาร์ตเนอร์ที่ทำในเรื่องของตัว Next Gen Antivirus ดังนั้น SonicWall เองพรอดักต์ของ SonicWall ที่ชื่อว่า Capture Client เราใช้เทคโนโลยีพาร์ตเนอร์ของ SentinelOne นะครับผมจะไม่เรียกว่าเป็น OEM เพราะถ้า OEM มันคือการตีตาแบรนด์นะครับ SonicWall อย่างเดียวโดยที่ไม่มีโลโก้ของ SentinelOne เนี่ยโผล่ขึ้นมาแต่ว่าของ SonicWall เองเราจะมีการco-technology partner ดังนั้นเองเนี่ยในเซอร์วิสของการทำงานในรูปแบบ Engine
ของตัว Next Gen Antivirus ทั้งหมดจะเป็น Engine ของ Sentinel-1 จะเป็นฟีเจอร์เดียวกับ Sentinel-1 นะครับแล้วก็มารวมกับตัวความสามารถของ SonicWall ทั้งในเรื่องของ Sandbox ทั้งในเรื่องของการทำ URL filtering ทั้งในเรื่องของการทำUnified Management and Reporting นะครับอันนี้เองก็จะเป็นเซอร์วิสของทาง SonicWall นะครับดังนั้นเมื่อเราพูดถึงของตัวSentinel-1 แล้วนะครับเราจะโฟกัสของคำว่า MITRE ATT&CK นะครับ MITRE ATT&CK เองเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบเทคนิคนะครับอย่างที่สไลด์ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้นะครับเราพูดถึง Ransomware as a Service Ransomware as a Service ก็เป็นหนึ่งในแทคติกจาก MITRE ATT&CK ที่เขาใช้นะครับใช้เทคนิคที่อยู่ภายใต้ของ MITRE ATT&CK เหล่านั้นเนี่ยมาช่วยในการโจมตีดังนั้นเองเนี่ย Sentinel-1 เองก็จะเป็นleader ของกลุ่มของการทำงานบน MITRE ATT&CK เหล่านั้นนะครับก็คือเป็นสามารถ detection ทั้งในส่วนของ detection แล้วก็ protection ได้นะครับทีนี้เมื่อมาดูฟีเจอร์นะครับการทำงานของตัว Capture Client ของทาง SonicWall ว่าเมื่อเรามีการใช้งานในกลุ่มของที่เป็น endpoint แล้วเนี่ยความแตกต่างของ endpoint ที่เราใช้ในกลุ่มของที่เป็น Next Gen Antivirus แตกต่างกับ endpoint เดิมๆที่เราใช้งานยังไงเราเรียกว่า traditional antivirus ก็คือ endpoint ที่เราเคยใช้มาที่เราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นในกลุ่มของที่เป็น endpoint ของกลุ่มที่เป็นภาพของการทำงานในเชิงของตัว Capture Client เนี่ยอย่างแรกก่อนเลยเราไม่มี signature แล้วนะครับเราจะเป็น signatureless ไม่ใช้ signature อีกต่อไปดังนั้นเมื่อเราไม่ใช้ signature สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือ benefit ที่เราจะได้รับก็คือตัวเอเจนต์เนี่ยมันไม่ได้กิน space หรือไม่ได้กิน performance ของเครื่องมากเท่ากับตัว traditional antivirus ที่ยังต้องอาศัยในตัวภาพของตัว signature ถามว่าแล้วมอมันไม่มี signature มันจะรู้จักได้อย่างไรนะครับมันใช้รูปแบบที่เรียกว่า behavior มันใช้รูปแบบการเรียนรู้จากคลาวด์ก็ตามจาก reputation traffic ต่างๆรวมไปถึงความสามารถของ engine ของมันเองเนี่ยในการวิเคราะห์ในเชิงลักษณะของตัวการทำงานที่เป็น real time ดังนั้นเองเนี่ยรูปแบบของตัว threat protection เนี่ยเราไม่ได้ใช้ signature แบบที่เรารู้จักแล้วมันจะลงลึกเพิ่มมากขึ้นนะครับมันจะแสดงข้อมูลรายละเอียดมี information หรือมีข้อมูลของตัว engine ของการทำงานเนี่ยที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับเราดูจาก2คำนี้นะครับเราจะเห็นว่าคำแรกเนี่ยเป็นการดูในรูปแบบของ reputation monitor ที่จะเขียนลงดิสมันจะไปคล้ายกับรูปแบบของแอนตี้ไวรัสเดิมที่เราใช้งานครับเพราะแอนตี้ไวรัสเดิมที่เราใช้งานเนี่ยมันคือการโพรเทกต์จากไฟล์เวลาดับเบิลคลิกและดับเบิลคลิกก่อนที่มันจะรัน exe ก่อนที่มันจะเปิดไฟล์ Word ก่อนที่มันจะเปิด PDF อะไรก็ตามเมื่อเป็นไฟล์เหล่านั้นที่มีไวรัสฝังอยู่นะครับตัวแอนตี้ไวรัสรูปแบบเดิมๆมันก็จะดูจากตรงแบบนั้นแล้วไปอิงกับ signature แต่ตัวของ Capture Client เนี่ยด้วยความที่มันเป็น behavior based มันจะดู process เลยครับว่าเรียนรู้จากสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากบนข้อมูล information รวมไปถึงดูในเรื่องของตัว activity ที่เป็น process ล่ะนะครับเห็นไหมว่าเมื่อใดก็ตามที่เทคนิคมันเปลี่ยนไปเนี่ยพอมันเป็น process แอนตี้ไวรัสที่เป็น signature เนี่ยมันจะตรวจสอบไม่ได้เพราะมันไม่ได้ดู process มันจะมองว่านี่คือ process ปกติมันจะดูจากไฟล์อย่างเดียวมันจะดูจากเวลาเขียนลงดิสอย่างเดียวแต่เมื่อใดก็ตามที่เป็น behavior based พอเป็น behavior based ดูจากพฤติกรรมเป็นหลักเนี่ยสิ่งที่เวลา process มันทำงาน task มันทำงานหรือแม้กระทั่งรูปแบบอื่นๆที่มันทำงานเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของการตรวจจับจากเชิงของลักษณะของ process เพิ่มขึ้นมาให้ได้ด้วยนะครับนี่คือความสามารถที่เหนือกว่า traditional antivirus เดิมๆที่เราใช้งานกันอยู่นะครับรวมไปถึงสามารถทำ exclusion รวมไปถึงการสามารถทำ device control ได้นี่คือฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับตัว endpoint นะครับที่เป็น security quality feature ที่เกิดขึ้นนะครับอีกหนึ่งความสามารถที่เราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับก็คือความสามารถของการทำงานในมุมลักษณะของ EDR นะครับหลายๆท่านอาจจะได้ยินว่าทำ EDR ได้ไหมเป็น EDR ได้ไหมนะครับดังนั้นในส่วนของตัว SonicWall Capture Client นะครับผมตอบได้เลยว่าเราก็เป็นการทำงานในลักษณะของ EDR เช่นเดียวกันนะครับดังนั้น EDR สิ่งที่ EDR แตกต่างจากรูปแบบของตัวการดูหลอกบนแอนติไวรัสรูปแบบเดิมๆดูยังไงได้บ้างก็คือรูปแบบของการแสดงข้อมูล Detail Information ครับ เราจะสามารถดูข้อมูล information รายละเอียดของการทำงานหรือ attack ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือจะแสดงข้อมูลเพิ่มมากขึ้นได้กว่าเดิมนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ตัว EDR เองแตกต่างชัดเจนก็คือรูปแบบของการดู process ที่เป็น attack storyline ถ้าเราจำได้เมื่อสักครู่ว่าเราดู process ถูกไหมครับเราดูในเรื่องลักษณะของการทำงานที่เป็น task ดังนั้นไวรัส1ตัวหรือไฟล์ที่เป็น thread 1ตัวเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าเอ่อ แตกต่างจาก1ก็คือเรื่องของ process นะครับอันเนี้ยคือแค่1โปรแกรมนะครับเราจะเห็นว่ามันมีการรัน process เยอะมากๆนะครับดังนั้นตรงเนี้ยมันก็จะแสดง display information ข้อมูลของการทำงานในเชิงลักษณะของ process ให้เราเห็นว่า attack ตัวนี้ไวรัสตัวนี้มี process attack ยังไงบ้างนะครับมันเกี่ยวข้องกับ task แบบไหนบ้างนะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง antivirus ทั่วไปที่เป็น standard กับตัวกลุ่มที่เป็นเอ่อ
EDR นะครับว่า EDR เองจะสามารถทำข้อมูลใดๆได้บ้างนะครับส่วนอีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือเราสามารถดูรายละเอียดเชิงลึกนะครับหรือสามารถทำในลักษณะที่เป็น Automate Detecting นะครับก็คือเป็นลักษณะของการดู information นะครับในรูปแบบที่เป็น Automate นะครับให้ไปรันให้ไปสั่งดูตามที่เราเขียนไว้ Custom Rule ที่เราเขียนไว้หรือเราก็สมัยข้อมูลในเรื่องของการตรวจจับเขียนไว้ได้นะครับนี่คือความสามารถที่แตกต่างชัดเจนมากที่สุดนะครับจากตัวกลุ่มของที่เป็นแอนติไวรัสที่เป็นแอนติไวรัสทั่วไปนะครับนี่คือรูปแบบการทำงานนะครับดังนั้นภาพรวมของตัวพรอดักต์ที่เป็นกลุ่ม Endpoint นะครับแน่นอนว่าเป็นการทำงานในรูปแบบที่เป็น Lightweight Next Gen Antivirus อย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้ใช้ Signature นะครับเป็น Signatureless ไม่มี Signature อีกต่อไปดังนั้นตัว deployment หรือตัวเอเจนต์ที่จะรันบนเครื่องเนี่ยนะครับมันไม่ได้กินperformance ของเครื่องนะครับเท่ากับตัว traditional antivirus อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องทำ daily scan แล้วเราไม่ต้องมานั่งสแกนตอนเที่ยงเวลา user ออกไปทำงานนะครับเพราะว่าการทำงานของมันจะเป็นลักษณะของ behavior base นะครับแล้วก็เป็น real time base นะครับรวมไปถึงการ compete ในเรื่องของการเป็นภาพของ endpoint protection บวกกับ EDR นะครับมีการทำ deep visibility นะครับในเชิงลึกในรูปแบบของการที่เป็น automate threat hunting นะครับรวมไปถึงการ integrate ร่วมกับตัว service ของ SonicWall จะเห็นไหมครับว่าเราใช้คำว่า zero day protection ก็คือใช้ service เดียวกันกับ firewall นะครับในเรื่องของการดูในเรื่องของตัวการโจมตีที่เกิดขึ้นที่เป็นการโจมตีใหม่ๆนะครับเราจะเรียกว่า zero day protection นะครับอีกอันนั้นที่เป็นคีย์ที่แตกต่างเลยชัดเจนจากการทำงานทั่วไปคือเราสามารถทำ URL filtering ก็คือการ control การ access เว็บไซต์การใช้งานเว็บไซต์จากตัว endpoint ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ firewall นะครับไม่จำเป็นต้องมี firewall ของ SonicWall คุณสามารถซื้อเฉพาะ endpoint แล้วไปลงบนเครื่องและคุณสามารถทำ URL filtering โดยที่คุณมีแคตกอรีอัปเดตเดียวกับ Firewall ได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายก็คือณปัจจุบันเรายังซัปพอร์ต Windows 7นะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อ Service Support ที่เป็น additional cost สำหรับซัปพอร์ต Windows 7เลยนะครับเราสามารถเรายังซัปพอร์ตอยู่เพียงแต่ว่าการ installation เนี่ยณปัจจุบันตอนเนี้ยตัวเวอร์ชันเนี่ยผมต้องเป็น minimum ที่ Service Pack 2นะครับตัว Service Pack 1เองเนี่ยเราเองก็ discontinue แล้วเหมือนกันนะครับดังนั้นเองเนี่ยณปัจจุบันเราจะรองรับที่ Windows 7ที่เป็น Service Pack 2นะครับส่วน Windows อื่นๆนะครับรองรับจนถึงปัจจุบัน Compat ที่ Windows 11ถ้านับตัว Windows ใหม่ๆเช่น Windows 11Mac ที่เป็น M1 กับ M2 เรา Compat แล้วยกเว้นว่าสิ้นเดือนนี้ที่จะมี Mac ออกมาเป็น M3 ถ้าออกมาเป็น M3 ผมขอเช็กรายละเอียด detail อัปเดตให้อีกทีหนึ่งว่าณปัจจุบันเองเรา prepare ในเรื่องของการรองรับที่เป็น M3 แล้วหรือยังนะครับแต่ว่า M3 เองเราก็ยังไม่เห็นจาก Apple เองว่าจะมีการประกาศในเรื่องของ M3 ออกมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งในเรื่องของ detail ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูล information ของตัวcapture client นะครับที่เป็นในลักษณะของตัวendpoint service ต่างๆนะครับอาดังนั้นอีกหนึ่งโซลูชันที่ผมจะพูดก็คือพูดในเรื่องของตัว Zero Touch Network Access ถามว่าทำไมผมพูด Zero Touch Network Access เพราะตรงเนี้ยมันใกล้ตัวกับเรามากกว่านะครับกลุ่มที่เป็น SaaS application ในปัจจุบันซึ่งเราจะคุยบนเบสตัวพรอดักต์ที่ชื่อว่า Secure Mobile Access นะครับตัว Secure Mobile Access สิ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินก่อนก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Remote Access นะครับหรือการที่ใช้งานในรูปแบบที่เรียกว่า VPN Access ที่เป็นเชิงลักษณะของ Client นะครับถามว่าทำไมเราต้องมาพูดถึงในกลุ่มนี้เพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยการตอบการใช้งาน User ที่อยู่ข้างนอกการใช้งาน User จาก Anywhere จากที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเราจะเห็นว่าใช้งานผ่าน VPN ทั้งนั้นนะครับรูปแบบ Access ผ่านตัว VPN ต้องลง VPN ที่เครื่องเกาะ VPN ที่เครื่องนะครับเพราะว่าผมเองก็ได้มีโอกาสได้ลองสอบถามทั้งในรูปแบบของทางเพื่อนของผมเองหรือแม้กระทั่งญาติของผมเองที่เขาไม่ได้ทำงานในลักษณะของไอทีเลยนะครับแล้วก็เขาต้องการทำงานจากที่บ้านผมก็เลยมีการถาม User Experience ของเขาว่าอ่าใช้งานเวลาจะใช้งานเข้าไปในออฟฟิศอย่างเงี้ยคุณใช้งานยังไงนะครับเขาก็จะบอกว่ามีโปรแกรมตัวหนึ่งที่เขาต้องคลิกแล้วก็ต้องการก่อน connect มันก่อนซึ่งไอ้โปรแกรมตรงนั้นมันก็คือการทำงานในรูปแบบที่เรียกว่า VPN Access นะครับดังนั้นเองเนี่ยไอ้ตัว Secure Mobile Access ของ SonicWall เนี่ยก็จะอยู่ใน LINE กลุ่มที่เป็นตัว VPN Access เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะมีอีกหนึ่งตัวพรอดักต์ที่ตอบโจทย์ในกลุ่มของ Cloud โดยเฉพาะเลยถ้าเกิดวันหนึ่งเราเปลี่ยนเป็น Cloud 100%เราไม่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในองค์กรอีกต่อไปนะครับมันจะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็น Zero Touch Access นะครับดังนั้นเองเนี่ยใน Zero Touch Access หรือเราเรียกว่า ZTA แล้วกันเราจะได้ยินคำว่าเยอะมากนะครับ Zero Touch Network Access Zero Touch Access Secure Access นะครับดังนั้นเองเนี่ยในคำว่า Zero Touch เนี่ยจริงๆแล้วในเนื้อความเมนหลักของมันก็คือเราไม่ trust ทั้งในเรื่องของ username password เราไม่ trust ในเรื่องของ device นะครับมันเลยเป็นที่มาของคำว่า Zero Touch Access นะครับ
ซึ่ง Zero Trust Access เนี่ย Sonic Wall จะมีอยู่1 device ที่อยู่ตรงกลางได้ทั้งการเป็นรูปแบบของ VPN และตัว Zero Trust Access ก็คือตัว SMA ที่เป็นซีรีส์ 1,000 นะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำไมมันคือ 1,000 ทำไมมันคือ 100 นะครับมันเป็นการแยกในกลุ่มของตัว Product Line นะครับของทาง Sonic Wall นะครับว่าSMA 100 ตอบโจทย์ในกลุ่มของยูสเซอร์ที่มีการทำงานไม่เกินลักษณะไม่เกิน100คนโดยประมาณแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเรามียูสเซอร์ที่มีมากๆหรือต้องการ requirement ที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีตัวโซลูชันที่เป็นSMA เวอร์ชัน 1,000 ที่เป็นตอบโจทย์ในกลุ่มของที่เป็น Enterprise เราใช้คำว่า Enterprise Feature Requirement แล้วกันนะครับไม่ได้มองว่าเอ่อต้องยูสเซอร์จะต้องเกิน100ก่อนถึงจะมาใช้ SMA ได้จริงๆแล้วเนี่ยยูสเซอร์เองเนี่ยผมมีกลุ่มของผู้ใช้งานที่ใช้ไม่เยอะมากครับเช่น25คน100คนแต่เขาต้องการฟีเจอร์ที่เป็นรูปแบบของ Enterprise Feature เขาเลยเลือกการใช้งานอยู่บน SMA เวอร์ชัน 1,000 ทีนี้เรามาดูในรูปแบบของ Key Benefit นะครับผมคงไม่พูด detail ทั้งหมดว่ามันทำอะไรได้บ้างซึ่งมันเยอะมากในกลุ่มของที่เป็นตัวโซลูชันตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมพยายามจะอ่าลิสต์มาให้ดูก็คือเป็นตัว Key Feature ที่ใช้จริงในกลุ่มยูสเซอร์สำหรับกลุ่มยูสเซอร์ที่อยู่บนประเทศไทยแล้วกันนะครับที่มีการใช้บ่อยๆใช้เยอะๆมากๆนะครับซึ่งเราจะได้ยินว่าพอมันเป็นโปรแกรม VPN แบบเนี้ยนะครับอย่างแรกที่เราเอ่อตอบมาก่อนเลยวิปขึ้นมาอยู่ในในหัวเราตอนนี้ก็คือเราใช้อยู่แล้วอยู่บน Firewall Firewall ก็ใช้ได้ทำไมเราถึงจะต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวโซลูชันที่เป็นอุปกรณ์แยกออกมาต่างหากต้องบอกก่อนว่าตัว Secure Mobile Access เนี่ยเป็นโซลูชันแยกนะครับไม่ได้รวมอยู่บน Firewall เป็นอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งที่แยกออกมาจาก Firewall และทำหน้าที่เป็นรูปแบบของตัวคอนโทรลยูสเซอร์ที่กลุ่มที่เป็น VPN โดยเฉพาะถามว่าแล้วทำไมเราต้องแยกออกมานะครับมันไม่ใช่ VPN appliance เพียวขนาดนั้นนะครับ เราใช้เทคโนโลยีการ access ของรูปแบบของ Secure ของ VPN เนี่ยในเรื่องของการ access เข้ามานะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าใน Key Feature เนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมใช้คำว่า Clientless Full Tunnel Access หรือรูปแบบง่ายๆเลยครับยูสเซอร์สามารถ access VPN ในรูปแบบ Web Browser Based ไม่ต้องไปคลิกเอเจนต์อีกต่อไปเพราะว่า User Experience อย่างที่เรารู้กันครับว่าบางทีเองเนี่ยเขาเองไม่เคยทำงานจากข้างนอกมาก่อนเมื่อวันหนึ่งเทคโนโลยีมันเปลี่ยน มีรูปแบบของเหตุการณ์ที่มันทำให้เขาต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานทั่วไปเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเขาต้องให้เขาไปเปิดเอเจนต์ต้องไปนั่งคลิกแล้วไปนั่ง browser base agent base เขาอาจจะเกิดความสับสนดังนั้นสิ่งที่ตัว SMA หรือ Secure Mobile Access เข้ามาช่วยก็คือคุณสามารถล็อกอินผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยล็อกอินเว็บเบราว์เซอร์แล้วมันก็จะโชว์รูปแบบ bookmark ข้อมูล information นะครับหรือ list server ที่หรือ system ของคุณที่สามารถ access เข้าไปได้ตามสิทธิ์ของแต่ละคนแต่ละกลุ่มนะครับอันนี้ก็คือเป็นคีย์แรกเลยเป็นต้องบอกว่าเป็น main feature แล้วกันที่ทุกๆกลุ่ม product ของ Sonic Wallยูสเซอร์ที่ใช้งานตัวบอกว่าตอนเนี้ยใช้งานอยู่นะครับก็คือรูปแบบของการ access VPN ผ่านหน้าเว็บซึ่งพอเราใช้งานผ่านหน้าเว็บมันจะมาตอบโจทย์การทำงานร่วมกับ HTML5 Support ครับ เราอาจจะเคยได้ยิน HTML5 HTML5 มันคือโปรโตคอลที่เราสามารถเรียกเซอร์วิสบางเซอร์วิสนะครับต้องใช้คำว่าบางเซอร์วิสนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเองหลายๆเซอร์วิสเองยังไม่ได้ตอบโจทย์บน HTML5 นะครับสามารถเรียกผ่านเว็บเบราว์เซอร์เบสได้อันที่ง่ายที่สุดและใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือตัว Remote Desktop ครับถามว่า Remote Desktop ปกติแล้วล็อกอิน VPN เรากด Remote Desktop โปรแกรมนะครับแต่ช่วงที่เป็นเอ่อโควิดแรกๆอะครับช่วงที่เราจะต้องทำ Work from home แรกๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นกะทันหันมากก็คือทุกๆคนจะต้องทำงานจากที่บ้านแล้วพอทุกคนทำงานจากที่บ้าน System ที่เรามีเนี่ยมันรองรับมัน provide ให้ไม่ทันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราทำง่ายที่สุดก็คือให้ทุกคนสามารถ Remote Desktop ตรงเข้ามาในระบบจากที่บ้านได้เลยดังนั้น Ransomware ที่เกี่ยวข้องกับ Remote Desktop Protocol เลยเกิดขึ้นณตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับดังนั้นเองเนี่ย HTML Support มันคือการเปิดเซอร์วิสเหล่านี้บนเว็บ Browser Base ดังนั้นมันไม่ได้ใช้โปรโตคอลที่เรียกว่า Remote Desktop นะครับมันเป็นการเปิดผ่านเว็บเบราว์เซอร์ที่ไปเรียกเซอร์วิส Remote Desktop ดังนั้นการโจมตีที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นบนโปรโตคอล Remote Desktop เลยมันจะเป็นการเรียกใช้งานอยู่บนเว็บ Browser Base ซึ่งใน HTML5 Support ในปัจจุบันของ Sonic Wall เองเนี่ยซัปพอร์ตอยู่5โปรโตคอล4โปรโตคอลหลักที่เราใช้ที่เป็น Standard Protocol จะมี Remote Desktop Secure Shell Telnet แล้วก็ VNC 4โปรโตคอลนี้จะซัปพอร์ตอยู่บนเบสที่เป็น HTML5 ครับส่วนอีก1อันที่เป็นเซอร์วิสเราจะเรียกว่า ICA ซึ่งถ้าใครใช้อุปกรณ์ที่เป็น Send App Send Desktop ที่เป็นของ Citrix นะครับเราจะทราบดีว่ามันจะต้องมีเอเจนต์หรือโปรโตคอลที่ชื่อว่า ICA เป็นตัวกลางในการเรียกก่อนที่เราจะเรียกตัว Portal ตรงนั้นนะครับดังนั้น Sonic Wall เอง
พอเราพูดว่า ACA นั่นหมายความว่า Sonic Wall เองสามารถทำงานร่วมกับ System ที่เป็น Zen App Zen Desktop ของทาง Citrix ได้นะครับนี่คือ Key Feature ของ HTML File Support นะครับถัดมาอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับจะชื่อว่า Advanced Endpoint Check ถ้าเราจากคอนเซปต์จาก ZTA เมื่อสักครู่ผมบอกว่าเราไม่ trust user และเราไม่ trust device ใดๆเลยความหมายมันคือเราจะไม่อนุญาตให้ device ที่ไม่ใช่ device ของบริษัทหรือ device ที่เราอนุญาตให้เข้าระบบได้มีการใช้งานผ่าน SSL VPN คือคุณไม่สามารถล็อกอินได้ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนๆนั้นก็ตามคุณจะถือ username password ด้วยก็ตามที่ถูกต้องแล้วก็ตามแต่เครื่องคุณไม่ได้ใช้เครื่องที่เป็นเครื่องของคุณเองนะครับดังนั้นเราไม่อนุญาตให้เขาใช้งานแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือเครื่องของบริษัทนี่คือเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องของบริษัทฟีเจอร์ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการตอบโจทย์ตรงนั้นให้ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเราดูตรวจสอบในเรื่องของตัวที่เป็นแอนติไวรัสโปรแกรมนะครับยกตัวอย่างรูปเนี่ยผมดูแอนติไวรัสโปรแกรมแอนติไวรัสโปรแกรมผมดูได้ละเอียดถึงขั้นว่าคุณใช้ยี่ห้ออะไรและในยี่ห้อนั้นคุณใช้ Product เวอร์ชันอะไร และถ้าคุณเป็นแอนติไวรัสกลุ่มที่เป็น Signature ผมจะต้องบังคับด้วยว่าคุณต้องอัปเดต Signature ไม่น้อยกว่ากี่วันหรือแม้กระทั่งคุณจะต้องทำการไฟล์ System Scan ก็คือตัวสแกนตัว DICE นะครับที่เป็น System ที่เป็น OS ไม่น้อยกว่ากี่วันดังนั้นเงื่อนไขเหล่านี้ครับมันเป็นการเงื่อนไขระบุได้เลยว่าเป็นเครื่องของบริษัทจริงๆอย่างที่เห็นว่าผมไม่ได้ดูแค่เรื่องแอนติไวรัสนะครับนี่ผมยกตัวอย่างเฉพาะของแอนติไวรัสเราจะเห็นว่าเราสามารถดูข้อมูลอื่นๆได้อีกเช่น Windows เวอร์ชัน Windows Reality Key เวอร์ชัน Windows Domain File Name ตัว Equipment ID นะครับตัว Display Name Equipment ID เนี่ยมันก็คือเซอร์วิสอย่างปัจจุบันเนี่ยอย่าง Windows 10 Windows 11เนี่ยเราคลิกขวาดูที่ System ที่เป็น Disk PC เราจะเห็นว่า Equipment ID มันจะบอกเลยครับว่า Device ID ของเราคืออะไรไอ้ Device ID นั่นแหละครับมันก็คือเป็น Device ID ที่เราจะเข้าเอาไปเช็กได้ว่านี่คือเป็นเครื่องของบริษัทจริงๆนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของตัวตรวจจับว่าเนี่ยเราไม่ trust device ใดๆเลยถ้าไม่ใช่เครื่องของบริษัทหรือไม่ใช่เครื่องที่เราอนุญาตให้เข้ามาใช้งานจริงๆนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวโมบายแอปอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นกลุ่มมือถือเช่นiOS กลุ่มของแอนดรอยด์นะครับหรือแม้กระทั่ง macOS เองก็ตาม ทั้ง3ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ต้องการจะใช้เอเจนต์เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดจาก App Store หรือ Google Play Store ได้เลยนะครับซึ่งตัวมือถือเนี่ยมันจะมีความง่ายของมันอยู่แล้วนะครับก็คือดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่มันตอบโจทย์ได้อีกคือการ Authent ของมันเนี่ยเรารองรับถ้าเป็น Apple นะครับ iPhone เรารองรับทั้ง Face ID แล้วก็ Touch ID แต่ถ้าเป็น Google จะอยู่ที่ Fingerprint มากกว่าเป็นหลักเพราะว่าอย่าง Google เองเนี่ยเขามีหลายๆแพลตฟอร์มเขามีหลายๆยี่ห้อดังนั้น mechanism ในการตรวจจับหน้าของแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นตัวของฝั่งแอนดรอยด์เนี่ยเราจะยังอยู่ในลักษณะของ biometric ก็คือเป็นมืออย่างเดียวนะครับเป็น fingerprint อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเป็น Apple เองเราจะสามารถซัปพอร์ตในลักษณะที่เป็น Face ID ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการรองรับในกลุ่มของที่เป็นโมบายแอปนะครับซึ่งการล็อกอินของยูสเซอร์เราเองก็จะมีการใช้งานร่วมกับโปรโตคอลที่ชื่อว่า TOTP Support ถามว่า TOTP เนี่ยมันคือการใช้งานที่เป็นลักษณะของโทเค็นก็คือเป็นตัว OTP ที่เป็นซอฟต์แวร์ผ่านแอปพลิเคชันฟรีนะครับแอปพลิเคชันฟรีมีอะไรบ้าง Google Authenticator Microsoft Authenticator นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องไปลงทุนหาซื้อโทเค็นนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ายูสเซอร์ณปัจจุบันตอนนี้ที่ใช้งาน 80% 90%ถือสมาร์ตโฟนอยู่แล้ว ดังนั้นเองเราสามารถใช้ตัวโมบายแอปเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำซัปพอร์ตรองรับในกลุ่มของตัวแอปพลิเคชันเหล่านั้นได้นะครับมันก็จะเป็นตัวคีย์ที่เป็นซอฟต์แวร์ครับเรากดจากแอปพลิเคชันได้เลยแล้วก็เป็นการกรอก username password บวกกับ OTP ที่ได้มาจาก Google Authenticator หรือ Microsoft Authenticator นะครับซึ่งได้ทั้ง2แบรนด์นะครับเราไม่ได้จำกัดว่าแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะครับอีก1ฟีเจอร์นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นฟีเจอร์ที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับยูสเซอร์ในเมืองไทยที่มีการใช้งานนะครับผมลองเช็กกับทีม global แล้วเนี่ยใน global เองไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์นี้แต่เมืองไทยเองมีการใช้งานฟีเจอร์นี้ที่ต้องบอกว่าหลายๆลูกค้าเนี่ยมีการใช้งานตัวเนี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงที่เป็นโควิดช่วงที่เป็น work from home ถามว่าทำไมนะครับเรามารู้จักฟีเจอร์ Wake on LAN ก่อน Wake on LAN เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน BIOS ของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของแต่ละเครื่องอยู่แล้วนะครับที่ผมย้ำก่อนนะครับว่าที่มี built-in port LAN เพราะว่าปัจจุบันโน้ตบุ๊กบางเครื่องซีรีส์ใหม่ๆไม่ได้มีพอร์ต LAN built-in แล้วจะต้องเสียบผ่านพอร์ต USB-C นะครับเป็นหลักดังนั้น
อาจจะตัวโน้ตบุ๊กเหล่านั้นจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เพราะว่าคุณไม่ได้มี built in LAN port ดังนั้นไอ้คำว่า built in LAN port ไอ้ Wake on LAN เนี่ยมันก็คือเป็นฟีเชอร์หนึ่งที่คุณสามารถสั่งเปิดปิดเครื่องใช้คำว่าสั่งเปิดแล้วกันนะครับสั่งปิดเราสามารถรีโมตชัตดาวน์ได้อยู่แล้ว Wake on LAN คือคุณสามารถสั่งเปิดเครื่องผ่านความสามารถของสาย LAN ที่เป็นสายไฟได้นะครับสายไฟที่อยู่บนพอร์ต LAN ไม่ใช่ PoE นะครับปกติแล้วสาย LAN เวลาเราเสียบเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่มันจ่ายไฟให้ดังนั้นเนี่ยไอ้ไฟตรงนั้นแหละครับมันเอามาใช้ในรูปแบบของการทำงานที่เรียกว่า Wake on LAN แล้วไอ้ Wake on LAN มันมีผลกับตัวฟังก์ชันการใช้งานผ่านตัวยูสเซอร์ที่เป็น Secure Mobile Access ยังไงนะครับถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงแรกเนี่ยแน่นอนอย่างที่ผมบอกว่า1เครื่องมันไม่มีพอหลายบริษัทไม่เคยมีพนักงานที่ต้องกลับไปทำงานที่บ้านอย่างเช่นบางคนเนี่ย provide การใช้งานเนี่ยแค่25คนแต่ว่าวันหนึ่งคุณต้องย้ายทั้ง500คนกลับไปทำงานที่บ้านที่เป็นลักษณะของการประกาศที่ฉุกเฉินดังนั้นแน่นอนครับคุณหาเครื่องไม่ทัน2เครื่องเองจากผู้ให้บริการก็ provide ไม่ทันเพราะติดในเรื่องของสต็อกถูกไหมครับชิปเซตขาดไม่สามารถผลิตได้เครื่องขาดเครื่องไม่พอดังนั้นปัญหามันเกิดขึ้นเยอะมาก สิ่งที่ลูกค้าเองที่สามารถ provide ผ่านตัวโซลูชันตรงนี้ได้ก็คือดังนั้นเขาให้ยูสเซอร์ทุกคนกลับไปที่บ้านและคุณใช้เครื่องที่บ้านได้เลยมันจะอาจจะมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราอะไลว์คุณใช้เครื่องที่บ้านได้แล้วแต่ว่าเวลาคุณใช้เครื่องที่บ้านเนี่ยเราจะให้คุณล็อกอินผ่านหน้าเว็บและคุณจะเห็นแค่เครื่องเดียวหลังจากคุณล็อกอินเข้ามานะครับก็คือคุณจะเห็น bookmark ที่ชื่อว่าจะเป็นเครื่อง user PC แบบนี้นะครับ1เครื่องเลยก็คือกดคลิกผ่าน HTML ไฟล์ดังนั้น เวลาคุณใช้งานมันก็เปรียบเสมือนคุณล็อกอินมาที่เครื่องที่โต๊ะของคุณในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นHTML ไฟล์ก็คือ Remote Desktop มาที่เครื่องเนี่ยแหละครับนั่งทำงาน Remote Desktop นั่งทำงานคุณไม่ต้องเปิด Policy เพิ่มแล้วเพราะว่าเหมือนเปรียบเสมือนคุณทำงานออฟฟิศแต่ประเด็นของการใช้งานเหล่าเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณใช้งานเสร็จคุณเลิกงานถ้าเป็น Remote Desktop ปกติหรือเซอร์วิซที่คุณเรียกผ่าน Remote Desktop ข้อของมันก็คือคุณปิดเครื่องไม่ได้และมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ได้ปิดเครื่องวันเสาร์วันอาทิตย์ ความร้อนของเครื่องทั้งหมดจะสะสมเพราะเราไม่ได้เปิดแอร์อยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นความร้อนสะสมหรือแม้กระทั่งเซสชัน Remote Desktop ของบางเซสชันมันหลุดไปดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณใช้ความสามารถของ Wait on LAN คุณจะสามารถชัตดาวน์เครื่องในแต่ละวันได้เลยใช้งานเสร็จปิดเครื่องวันรุ่งขึ้นคุณกดมาคลิกใหม่ SMA จะใช้ความสามารถของ Wait on LAN ไปสตาร์ตเครื่องปลายทางของคุณดังนั้นคุณจะสามารถเปิดปิดเครื่องผ่าน Remote Session ตรงนี้ได้เลย ผมมียูสเซอร์ที่ใช้งานแบบนี้เยอะมากนะครับในปัจจุบันก็คือเขาแทบพอเขาเจอฟีเจอร์ตัวนี้แล้วปุ๊บเขาแทบไม่ต้องซื้อเครื่องแล้วเขาไม่ต้องไปซื้อโน้ตบุ๊กอีกต่อไปคุณใช้เครื่องที่บ้านล็อกอินเข้ามาที่โต๊ะของคุณนั่งทำงานในลักษณะที่เป็น work from home ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ของ Wake on LAN ที่ผมสรุปมาให้เห็นแล้วกันนะครับว่าฟีเจอร์ที่เราใช้หลักๆในภาพของตัวโซลูชันเนี้ยเรามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับงั้นในสไลด์นี้เทียบให้เห็นนะครับว่า ในรูปแบบของการทำงานเนี่ยนะครับเรามีฟีเจอร์ที่เรียกว่าบน Firewall อย่างที่ผมบอกว่าทำไมเราถึงจะต้องเปลี่ยนจากการใช้งานอยู่บน Firewall มาใช้รูปแบบของตัวโซลูชันที่เรียกว่า Secure Mobile Access นะครับให้ดูที่เครื่องหมายกากบาทวันใดก็ตามที่คุณต้องการใช้งานในกลุ่มของที่เช็ก device เพิ่มมากขึ้นทำในเรื่องของ Clientless VPN Access เพิ่มมากขึ้นหรือแม้กระทั่งการรูปแบบการทำ Avaya VPN คือนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บมันจะทำงาน Connect VPN ให้อัตโนมัติ นะครับเพื่อที่จะให้คุณเวลาคุณจะ access เข้ามาหรือคุณใช้เครื่องที่เป็นเครื่องบริษัทเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่คุณไปเกาะ Public Internet ใดๆก็ตามเราจะต่อ VPN เพื่อบังคับให้คุณจะต้องใช้รูปแบบของที่เป็น security ของบริษัทเท่านั้นนะครับดังนั้นเองเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่คุณมีโจทย์เหล่าเนี้ยนะครับคุณจะสามารถเลือกมาใช้โซลูชันของ SonicWall ที่เป็น Secure Mobile Access ได้นะครับอาส่วนไอ้คำว่า SMA 100ซีรีส์กับ1,000ซีรีส์มันเป็นแค่การแยก model ครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าใน100ซีรีส์เนี่ยก็คือกลุ่มฮาร์ดแวร์ที่เป็นหลักตัวเลข3หลักก็คือ SMA 210 SMA 500V SMA 410นี่คือกลุ่ม SMA ที่อยู่ใน100ซีรีส์แต่ถ้าเกิดเราต้องการฟีเจอร์ที่เป็น Enterprise Series เราก็จะขยับมันเป็น SMA เวอร์ชันที่เป็น1,000ก็คือจะมีเลข4หลักนะครับก็คือเป็นเลขหลักพันก็คือ6210นะครับ7210แล้วก็ 8,200V นี่คือการแบ่งแยกระหว่าง SMA เวอร์ชัน100ซีรีส์กับ1,000ซีรีส์นะครับก็พรอดักต์ทั้งหมดนะครับที่วันนี้ที่เราจะพูดถึงนะครับก็
จะประมาณนี้นะครับทั้งในส่วนของโซลูชันที่เป็นตัว Firewall Solution ที่โฟกัสในเรื่องของตัว Zero Day Attack เป็นหลักนะครับการตรวจจับในเรื่องของ Zero Day การใช้ดูในเรื่องของการที่เราไม่เคยเห็นการตรวจการโจมตีแบบนี้มาก่อนนะครับหรือโซลูชันที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ Secure Hybrid Workforce ทั้งในเรื่องของตัว Endpoint ก็ตามนะครับก็คือปิดช่องโหว่ในกลุ่มของ Endpoint แล้วก็ในเรื่องของการ access เข้ามาในกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์ผ่านระบบ VPN นะครับแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของ user แล้วก็ตัว device ในรูปแบบของ Zero Trust Access ในรูปแบบของผ่าน product ที่ชื่อว่า Sonic Wall Mobile Secure Mobile Access ตรงนี้นะครับดังนั้นนี่คืออัปเดตนะครับของสำหรับวันนี้ซึ่งถ้ามีท่านใดอยากทราบข้อมูลก็สามารถแจ้งมาได้ว่าอยากจะฟังลึกในโซลูชันตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็สามารถแจ้งกลับเข้ามาที่ทาง VSM ก็ตามแต่นะครับได้เช่นเดียวกันหรือจะติดต่อจากทางผ่านทาง Sonic Wall ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับเซสชันของผมน่าจะประมาณนี้